วัสดีครับเฮ้ยแฟนคลับไม่กรี๊ดอ่ะตัวจริงตัวปลอมอ่ะฮัลโหลฮัลโหลเอาขอเสียงนี้กับคุณไปเอฟเก้าค่ะยังไม่โอเคใช่ปะยังไม่พอใจเลยยังไม่พอใจนะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะแฟนคลับมาอยู่ตรงนี้ด้านหน้านะเพราะว่าเดี๋ยวคุณไลฟ์จะไปอยู่กลางบ้านสลิปพักนะคะเดี๋ยวขยับกันมานะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือแล้วก็เสียงกรี๊ดดังๆนะคะคุณไบพร้อมทุกอย่างพร้อมขอเสียงกรี๊ดต้อนรับคุณไบเองนะคะBefore,